มุ่งสู่ 1,000 Subscriber สนับสนุนจอยและทีมงานของเราด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะยินดีต้อนรับสู่รายการ Copy Stock Guru รายการที่จะพาทุกท่านไปดูกลยุทธ์การลงทุนของเซียนหุ้นระดับโลกวันนี้เรามีพี่ต้อมมาร่วมวิเคราะห์เรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดกันมาตลอดนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น้องจอยพูดถูกเลยคือเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ชอบหุ้นเทคโนโลยีใช่เลยค่ะหลายคนคิดว่าปู่บัฟเฟตต์เป็นคนล้าสมัยไม่ยอมลงทุนในหุ้นเทคแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะพี่ต้อมถูกต้องครับผมได้อ่านรายงานวิเคราะห์เชิงลึกเรื่องนี้มาสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือบัฟเฟตต์ไม่ได้ตัดสินใจลงทุนจากอุตสาหกรรมแต่เขาดูที่ธุรกิจแต่ละตัวเป็นหลักโอ้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะแล้วหลักการหลักๆที่เขาใช้ในการตัดสินใจคืออะไรคะหลักการที่สำคัญที่สุดมี2ตัวครับตัวแรกคือ Circle of Competence หรือวงกลมแห่งความสามารถง่ายๆคือลงทุนเฉพาะในธุรกิจที่เราเข้าใจจริงๆไม่ใช่แค่รู้ชื่อเหมือนกับการที่เราไม่ควรซื้อหุ้นบริษัทที่เราไม่รู้ว่าทำธุรกิจอะไรยังไงใช่ไหมคะใช่แล้วครับแต่มันลึกกว่านั้นบัฟเฟตต์ต้องการเข้าใจจนสามารถคาดการณ์กระแสเงินสดในอนาคตได้ซึ่งธุรกิจเทคโนโลยีในอดีตมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากทำให้ยากที่จะคาดเดาแล้วหลักการที่2คืออะไรคะคือ Economic Moats หรือคูเมืองทางเศรษฐกิจครับเปรียบเหมือนปราสาทโบราณที่มีคูน้ำล้อมรอบป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามารุกรานนี่คือความได้เปรียบในการแข่งขันที่คู่แข่งเข้ามาแย่งยากใช่ไหมคะถูกต้องครับเช่นโคคาโคล่ามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งคนทั่วโลกรู้จักไม่มีใครมาแทนที่ได้ง่ายๆหรืออเมริกันเอ็กซ์เพรสที่มีเครือข่ายการเงินใหญ่ลูกค้าติดใจไม่อยากเปลี่ยนบัตรเครดิตเข้าใจแล้วค่ะแต่แล้วทำไมเขาถึงมาลงทุนใน Apple ได้ล่ะคะนี่มันหุ้นเทคโนโลยีชัดๆเลยนี่แหละครับที่น่าสนใจการลงทุนใน Apple ปี 2016 ไม่ใช่การเปลี่ยนใจแต่เป็นการใช้หลักการเดิมในบริบทใหม่หมายความว่ายังไงคะบัฟเฟตต์ไม่ได้มอง Apple เป็นบริษัทเทคโนโลยีเขามองเป็นแบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภคที่มีอำนาจในการตั้งราคาสูงมากโอ้เหมือนกับ iPhone เป็นเหมือนโคคาโคล่าในรูปแบบสมาร์ทโฟนงั้นเหรอคะเก่งมากครับน้องจอยพอดีเลย iPhone มีความเหนียวแน่นหรือ sticky product คือลูกค้าไม่ค่อยอยากเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นเพราะชินกับระบบ iOS แล้วเรื่อง Economic Moats ของ Apple ล่ะคะ Apple มีคู่เมืองที่ทันสมัยมากครับคือระบบนิเวศหรือ Ecosystem iPhone iPad MacBook Apple Watch มันเชื่อมต่อกันหมดใช้ร่วมกันได้ลื่นทำให้ลูกค้าไม่อยากไปใช้ของค่ายอื่นเพราะถ้าเปลี่ยนไปใช้ Samsung ต้องเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยใช่ไหมคะใช่ครับนี่คือที่เรียกว่า High Switching Cost หรือต้นทุนการเปลี่ยนที่สูงไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับแต่รวมถึงเวลาความยุ่งยากและการเรียนรู้ระบบใหม่ด้วยน่าสนใจมากเลยค่ะแต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวว่า Berkshire Hathaway ขายหุ้น Apple ออกไปบางส่วนนี่หมายความว่าไงคะดีที่น้องจอยถามครับเพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นการเปลี่ยนใจแต่จริงๆแล้วมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากเหตุผลอะไรบ้างคะเหตุผลแรกคือการปรับสมดุลพอร์ตโฟลิโอครับ Apple เติบโตขึ้นจนมีสัดส่วนใหญ่เกินไปในพอร์ตเกือบ 40% นี่เสี่ยงมากนะครับถ้า Apple ร่วงลงมาแรงๆ Berkshire ก็จะเจ็บตามเหมือนกับไม่เอาไข่ไว้ในตะกร้าเดียวใช่ไหมคะถูกครับเหตุผลที่2คือเรื่องภาษีบัฟเฟตต์กังวลว่าอนาคตรัฐบาลอาจขึ้นภาษีกำไรจากทุนเลยขายทีนี้เพื่อรับรู้กำไรก่อนที่ภาษีจะแพงขึ้นอ๋อฉลาดจังแล้วยังมีเหตุผลอื่นอีกไหมคะมีครับคือการเตรียมตัวสำหรับผู้สืบทอดตำแหน่งบัฟเฟตต์อายุ94ปีแล้วเขาต้องการให้เกรกเอเบิลซึ่งจะเป็น CEO คนต่อไปมีเงินสดเพียงพอที่จะลงทุนสร้างผลงานของตัวเองเข้าใจแล้วค่ะแล้วเรื่อง Berkshire ลงทุนในหุ้นเทคอื่นๆอีกล่ะคะเพราะเราเห็นว่ามี Amazon Verizon ด้วยดีที่ถามครับเพราะเรื่องนี้สำคัญมากการลงทุนเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ใช่การตัดสินใจของบัฟเฟตต์เองแต่เป็นการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุนของเขาท
ท็อดโคมส์กับเท็ดเวชเลอร์ แปลว่ามีคนอื่นช่วยตัดสินใจด้วยนะคะ ใช่ครับ บัฟเฟตต์ให้พวกเขาบริหารเงินประมาณ 10% ของพอร์ต อย่างการซื้อ Amazon บัฟเฟตต์บอกเองว่าเป็นการตัดสินใจของเพื่อนร่วมงานไม่ใช่เขา เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสำหรับนักลงทุนทั่วไป เราจะเอาบทเรียนจากบัฟเฟตต์มาใช้ยังไงดีคะ ข้อแรกครับ อย่าไปตัดสินธุรกิจจากป้ายชื่ออุตสาหกรรม ให้ดูที่โมเดลธุรกิจแทน เช่น Netflix มันไม่ใช่แค่บริษัทเทค แต่มันคือบริษัทสื่อที่มีต้นทุนการเปลี่ยนค่ายสูง หมายความว่าถ้าเราดู Netflix เราต้องคิดว่ามันเป็นบริษัทที่ทำหนังซีรีส์ไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีงั้นหรือคะ ถูกครับ และต้องถามตัวเองว่า Netflix มีคูเมืองอะไรบ้าง มีคอนเทนต์เฉพาะที่คนอื่นไม่มี มีข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้ที่ช่วยแนะนำหนังได้แม่นยำ แล้วข้อ 2 คืออะไรคะ คือการลงทุนในตัวเองครับบัฟเฟตต์บอกว่านี่คือการลงทุนที่ดีที่สุด การอ่านหนังสือเรียนรู้ธุรกิจใหม่ๆ จะช่วยขยายวงกลมแห่งความสามารถของเรา เหมือนกับที่บัฟเฟตต์เองก็เรียนรู้เรื่อง Apple จนเข้าใจธุรกิจและกล้าลงทุนใหญ่ใช่ไหมคะ เป๊ะมากครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนใจเรื่องเทคโนโลยี แต่เขาขยายความเข้าใจ และเห็นว่า Apple มีคุณสมบัติครบตามหลักการของเขา งั้นสรุปแล้วถ้าเราจะลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี เราต้องดูอะไรบ้างคะ ข้อแรกดูว่าบริษัทนั้นมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งไหม ลูกค้ารักไม่อยากเปลี่ยน เช่น iPhone คนใช้แล้วติดใจไม่อยากไปใช้ Android ข้อ 2 คะ ดูว่ามีระบบนิเวศที่ผูกลูกค้าไว้ไหม เช่น Apple มี App Store iCloud AirPods ทุกอย่างทำงานร่วมกันได้ดี ถ้าใช้ iPhone แล้วเปลี่ยนไป Samsung ต้องเสียสะดวกสบายพวกนี้ แล้วข้อ 3 ค่ะ ดูที่กระแสเงินสดครับ บริษัทต้องสร้างเงินจริงๆได้ ไม่ใช่แค่มีแนวคิดหรือเทคโนโลยีเจ๋งๆ ตัวอย่างที่ดีคือ Apple สร้างกระแสเงินสดได้มหาศาลซื้อหุ้นคืนได้ตลอด พูดถึงการซื้อหุ้นคืนมันดียังไงคะ เวลาบริษัทซื้อหุ้นคืน หุ้นที่เหลือในตลาดจะน้อยลง แต่กำไรบริษัทยังเท่าเดิมทำให้กำไรต่อหุ้น หรือ EPS เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เหมือนพายที่ผู้แบ่งน้อยลง คนละชิ้นจะใหญ่ขึ้น เก่งจัง แล้วตอนนี้หุ้นเทคอื่นๆ ที่น่าสนใจตามหลักการของบัฟเฟตต์มีอะไรบ้างคะ ต้องดูเคสต่อเคสครับ เช่น Microsoft มี Office Suite ที่องค์กรทั่วโลกใช้ เปลี่ยนยาก Google มี Search Engine ที่ครองตลาด มี Network Effects แรงมาก Network Effects หมายความว่าไงคะ คือยิ่งมีคนใช้มาก ผลิตภัณฑ์ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้น ยิ่งคนใช้ Google เยอะ การค้นหาก็แม่นยำขึ้น ยิ่งมีคนโฆษณาเยอะ Google ก็รวยขึ้น เป็นวงจรที่ดี แล้วข้อผิดพลาดที่นักลงทุนมักทำเรื่องหุ้นเทคคืออะไรคะ ข้อผิดพลาดใหญ่คือการตื่นตาตื่นใจกับเทคโนโลยี โดยไม่ดูว่าทำเงินได้จริงไหม เช่นช่วงที่คริปโตบูม หลายคนซื้อหุ้นบริษัทที่มีคำว่าบล็อกเชนในชื่อ แต่ไม่ได้ดูโมเดลธุรกิจ หรือเหมือนกับช่วง AI Hype ตอนนี้ที่ทุกบริษัทอ้างว่าใช้ AI ใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ ต้องดูว่า AI นั้นช่วยให้บริษัทลดต้นทุน หรือเพิ่มรายได้จริงๆไหม หรือแค่เป็นกลยุทธ์การตลาดเฉย แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุน ควรเริ่มจากไหนดีคะ เริ่มจากการอ่านงบการเงินให้เป็นก่อนครับ เข้าใจว่ากำไร กระแสเงินสดหนี้สินมันคืออะไร แล้วค่อยดูว่าบริษัทไหนมีคูเมืองที่เราเข้าใจ มีตัวอย่างหุ้นเทคที่เหมาะกับมือใหม่บ้างไหมคะ Microsoft น่าสนใจครับ ธุรกิจค่อนข้างเข้าใจง่าย มี Office Windows ที่คนทำงานต้องใช้ แบรนด์แข็งแรง แล้วยังมี Cloud Business อย่าง Azure ที่เติบโตดี แล้ว Google ล่ะคะ Google ดีครับ แต่ยากหน่อย เพราะรายได้หลักมาจากโฆษณา ซึ่งผันผวนตามเศรษฐกิจโลก แต่ถ้าเข้าใจธุรกิจโฆษณาดิจิทัลก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เอาละค่ะ ก่อนจบรายการขอให้พี่ต้อมสรุป Key Takeaway สำคัญให้ผู้ฟังหน่อยค่ะ ครับ สรุปง่ายๆ คือบัฟเฟตต์ไม่ชอบเทคโนโลยี เขาแค่ลงทุนในธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น ไม่สนใจว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหน และสิ่งที่เราควรเรียนรู้คือการมองข้ามป้ายชื่ออุตสาหกรรม ไปดูที่คุณภาพของธุรกิจใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ หาบริษัทที่มี Economic Moats แข็งแรง สร้างกระแสเงินสดได้ดี และอยู่ใน Circle of Competence ของเรา
สุดท้ายนะคะ การที่บัฟเฟตต์ขาย Apple ไม่ได้หมายความว่าเขาเปลี่ยนใจเรื่องเทคแต่เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาดค่ะ ใช่ครับ และนี่คือบทเรียนสำคัญ การลงทุนที่ดีต้องใช้ทั้งความเชื่อมั่นในระยะยาว และความยืดหยุ่นในการปรับตัว ขอบคุณพี่ต้อมมากค่ะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจ ส่วนผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ และที่สำคัญลงทุนในการเรียนรู้ของตัวเอง ก่อนที่จะลงทุนในหุ้นใดๆค่ะ ถูกต้องครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ